วัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับผมไมค์2029วันนี้จะมาแกะแบตเตอรี่ของซินโฟน5นะครับยี่ห้อแอสซุสนะครับขั้นแรกเปิดฝาก่อนผมเปิดเอาไว้แล้ว